วัสดีครับคำว่าพอก็สร้างเบียร์คือเก่าแล้วครับสร้างฝาคนบานนกกะกงขึ้นสี่ขึ้นยังเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นสี่เรียบร้อยแต่ว่าในผูกเชือกชิมะเผากงครับชิมะเผากงกันผมสีบอผ้าสีนะครับผมสีเผาเอาผมสีบอใส่แบบผ้าสีครับสีเผาเอาให้มันออกดำๆในจังหน่อยนะครับมาเบิ่งกันครับลูกโป่งบ่ดิโตบ่ได้แก่นไงเรื่องลูกโป่งบ่มาดิมาทโอ้ยเขาต่ออยู่ทำนี่ำโอ้เจ้าเรื่องลูกโป่งมาหาเจ้าเลยดิสิมาหาจังได้คอยเลี้ยงอยู่เด้ บ่มาหรอกเขาต่อแถวนี่บ่มาสิเขาต่อกันอยู่วัดอยู่4เต้นขึ้นฮอดอันนี้พี่ใส่ เฮียนเราอยู่คลองจริงมั้ยพี่ใส่อยู่วัด4แม่นเรากระบังเลยนี่เฮียนเราอยู่คลองนี่จริงเราสิล้างถ้วยแล้วเป็นสิเป็นหม้องล้างถ้วยแล้วโอ้ยลูกเราห้องนี่ยังหลายอยู่เทิงหันเราโอ้ยลูกเราห้องจุ่มนกปลาจะมาขึ้นไตวนอยู่น่ะคือมันเล่นเนี่ยเผาแล้วเห็นบ่ของประชาชนเผาแล้วก็จะออกดำๆในจังหน่อยออกดำๆคำๆสีบ่ยอมสีบ่ท่าสีนะครับเอามันดำนี่แหละก็โอเคครับขอบคุณครับ